เราจะแวะถ่ายรูปกับป้ายน้ำตกก่อนนะคะเด็กๆชูมือหน่อยพี่ได้ล่าขึ้นไปเลยน้าเอ๋รถไฟกำลังจะขึ้นรถไฟไปไหนอะคะไปเที่ยวน้ำตกไซโยกใช่ไหมคะโอเคงั้นแม่ไม่ได้ไปด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกันนะนี่เป็นรถไฟนะคะที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะเขาก็เลยเอามาจอดไว้เอาไว้ให้สำหรับคนที่มาเที่ยวน้ำตกอะค่ะเอาไว้ถ่ายรูปกันนะขึ้นเองได้ ก้าวขึ้นไปเลยก้าวปีนตรงนี้ขึ้นไปเลยครับปีนขึ้นมาเลยลูกทางนี้นะก็ไปเลยนี่ทางนี้เป็นทางนี้
นี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกัน นี่เดินบนทางรถไฟได้ด้วย เป็นไงครับ เย็นสดชื่นไหมครับน้ำตก หนาวไหมครับ หนาวเหรอ เด็กๆเป็นไงคะขึ้นมาจากน้ำแล้วหนาวเปล่า หนาวไหมอยากมาเล่นอีกไหมคะ ที่นี่สนุกไหมโอ้เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาเที่ยวกันใหม่เนาะมาอีกช่วงเนี้ยน้ำตกอะน้ำใสแล้วก็น้ำไหลเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามากันอีกนะคะ โอเคบ๊ายบาย